ปี2ลูวิ่ง18สปีดปรับชันไฟฟ้าตัวท็อปของสายลูวิ่งมาแล้วปีใหม่เนี่ยมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะแยะเลยใครที่กำลังตามหาลูวิ่งเกรดฟิตเนสนะแบบระดับไฮเอ็นไปเลยรุ่นนี้เนี่ยชื่อว่ารุ่น C2 นะครับเป็นลูวิ่งตัวใหญ่สุดเกรดเท่าฟิตเนสแล้วนี่คือภายในกล่องนะใครที่กลัวว่ามันจะแพ็คไม่แน่นหนานะครับแพ็คแน่นหนามากๆแล้วที่สำคัญนะประกอบง่ายมากๆครับรุ่นนี้จะแถมถุงมือมาให้ด้วยอารมณ์ฟิวชั่นทีนี้มาเริ่มขั้นตอนการประกอบเลยรุ่นนี้เนี่ยการประกอบนะจะมีการใส่น็อตทั้งหมด6จุดด้วยกันด้านล่างเนี่ย4จุดนะน็อตจะมีสั้นกับยาวน็อตสั้นใส่ข้างหน้าน็อตยาวใส่ด้านข้างแบบนี้นะครับใส่ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะเมื่อเราประกอบน็อตเสร็จก็จะมีฝาครอบนะครับให้มันดูเรียบร้อยขึ้นต่อไปมาถึงการประกอบหน้าจอการประกอบหน้าจอนะครับจะมีช่องให้ใส่น็อตเพียงแค่ตัวเดียวนะครับหน้าจอรุ่นนี้จะเป็นแบบดิจิตอลแต่การใช้งานยังคงเป็นปุ่มกดเหมือนเดิมรุ่นนี้เนี่ยใหญ่มากๆนะสายพานกว้าง44เซนมีความยาวถึง120เซนแปลว่าใครอยากได้สายพานกว้างๆยาวๆใหญ่ๆนะจัดรุ่นนี้ได้เลยนะครับใครมีคำถามที่ว่ามันพับเก็บได้หรือเปล่านี่เลยครับพับเก็บก็ได้เราจับด้านซ้ายจะมีปุ่มสั่งงานเพื่อปรับความชันส่วนเราจับด้านขวาก็จะมีปุ่มสั่งงานเพื่อปรับความเร็วเช่นเดียวกัน